อยู่บนนั้นเป็นยังไงมีความสุขดีไหมข้างบนนั้นมันเป็นยังไงอากาศเย็นไหมสดชื่นไหมรักกันเหลือเกินรักกันเหลือเกินเฝ้าตลอดเลยนะไม่ไปไหนเลยพูดแล้วทำเป็นมองหน้าแก่เนี่ยยักคิ้วนะ